นสนุกกับ Kids DIY วันนี้จะชวนมา DIY ผลไม้อย่างแก้วมังกรกันค่ะเราจะทำให้แก้วมังกรกลายเป็นแมวเหมียวได้ยังไงไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยวิธีทำนะคะเริ่มจากนำแตงกวาที่เราตัดเป็นเส้นเอาไว้มาประกอบเป็นโหลแก้วแบบนี้ค่ะจากนั้นก็นำแครกเกอร์รูปปลาวางลงไป เสร็จแล้วก็ทำฟองบุ๋งๆด้วยต้นหอมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะตักกราโนล่านะคะหรือว่าใครจะชอบคอนเฟลกนะคะก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะใส่ลงไปค่ะจะเห็นว่ามันเหมือนทรายที่อยู่ในโหลเลี้ยงปลานั่นเองพอทำโหลเลี้ยงปลาเสร็จแล้วนะคะก็มาทำแมวเหมียวกันต่อเลยตัดแก้วมังกรเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะจากนั้นก็วางแก้วมังกรที่ตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมค่ะทำเป็นขาของแมวนั่นเองแล้วก็ทำตาของแมวด้วยชีสค่ะติดตาดำของแมวสักหน่อยด้วยช็อกโกแลตชิพค่ะแล้วก็ตกแต่งหน้าของแมวเพิ่มเติมนะคะด้วยสาหร่ายเติมจมูกปากแล้วก็หนวดค่ะตกแต่งเพิ่มอีกสักหน่อยด้วยแครอทค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะเราก็สามารถ DIY เปลี่ยนโฉมผลไม้ธรรมดาให้มีหน้าตาน่ารักน่ารับประทานได้แล้วค่ะครั้งหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาฝากอีกนะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ